สวัสดีครับพี่ท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะราคา300 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินไปทางครับผมแต่ถ้าพี่ใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายคลิปวันนี้ก็มีรายการพิเศษมา5รายการเหมือนเดิมนะพี่นะเดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่1เลยนะพี่นะไหนพี่ถามกันหลายคนนะพี่นะวันนี้ผมได้มา2องค์นะพี่นะนี่พี่ถามหากันหลายคนนะครับผมนี่วันนี้เจอมา2องค์นะพี่นะนำมาเสนอให้ดูนะพี่นะเผื่อถูกใจกันครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์500 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมนะพี่นะไม่มีบวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมนี่จะเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่1นะพี่นะนี่ครับรายการที่1ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่2นี่ครับครับรายการที่2ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผมนี่ลงหลักปิดทองครับผมนี่ก็ได้มาคู่กันนะพี่นะนี่แบบนี้ก็ได้มา2องค์ครับวันนี้รายการที่3ครับผมนี่ครับรายการที่3ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4นะครับ300 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลอันนี้เป็นรุ่น2นะพี่นะนี่รุ่น2สิทธิ์ทอสร้างถวายครับผมนี่รายการที่5ครับผมรายการนี้ครับ300 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่นะวัดหน้าต่างนอกแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อนินนะพี่นะเนี่ยองค์นี้จะใส่กรอบแล้วก็นี่6กับ7นี่รุ่นเดียวกันนะพี่นะเนี่ยนี่นะครับมาดูรายการที่6นะพี่นะนี่นะครับหลวงพ่อจง
วัดหน้าต่างนอกนะพี่นะนี่ด้านหลังเป็นหลวงพ่อนินครับผมนี่วัดหน้าต่างในครับผมนี่ครับนี่นะพี่นะนี่องค์นี้รายการที่6ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นรุ่นเดียวกันนะพี่นะรายการที่7นี่หลวงพ่อ2พี่น้องนะพี่นะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแล้วก็อีกด้านจะเป็นหลวงพ่อนินวัดหน้าต่างในนะครับผมนี่เป็นรุ่นเดียวกันกับเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เขาใส่กรอบไว้นะพี่นะนี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงรายการที่8เหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงรายการที่8ครับผมแป๊บนึงนะพี่นะกล้องไม่โฟกัสนะครับรายการที่8ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนี่วัดวังสัพพรสจันทบุรีนะพี่นะนี่รายการที่9ครับผมนะครับรายการที่9ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นกลุ่ม3ปื้มรายการที่10นี่กลุ่ม3ปื้มรายการที่10ครับผมรายการนี้รายการที่10ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11รายการที่11ครับผมรายการนี้ครับรายการที่11ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นพระ25ศตวรรษรายการที่12นี่พระฉลอง25พุทธศตวรรษนะพี่นะผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกล่องเดิมเขาหรือเปล่านะแต่ผมได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะนี่รายการที่12ครับผมนี่เป็นเนื้อเขาเรียกเป็นเนื้อผงนะพี่นะเนี่ย
นะครับรายการที่12นะผมได้เป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับผม300 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผมนี่13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี2500รูปหล่อกิ่งนะพี่นะนี่รูปหล่อกิ่งกิ่งดังมากเลยนะครับผมเนี่ยรายการที่13ครับผมนี่ครับนี่นะพี่นี่ปี2500นะพี่นะนะครับนี่อุดกิ่งนะครับผมนี่300 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นหมายเลข14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนี่หมายเลข14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผมนะครับหมายเลข14ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนี่หมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันครับผมนะครับหมายเลข15ผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นปู่ทวดหลังชอชิงนะพี่นะนี่หลังชอชิงหมายเลข16ครับผมนะครับหมายเลข16ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข17องค์นี้เป็นเต่าหลวงพ่อชาญนะพี่นะวัดบางบ่อครับผมนี่เป็นเต่าหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อครับผมนี่ครับหมายเลข17นะพี่นะนี่มีเลขโค้ดนะ1733ครับผมนี่ที่ลึกในงานทอดกฐินนะสามัคคีครับผมปี58ครับผมปี2558นะนี่หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะพี่นะนี่ครับหมายเลข17ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข18องค์นี้เป็นพระอุปชาชุ่มนะพี่นะวัดบางนาในครับผมพระอุปชาชุ่มวัดบางนาในรุ่นซ่อมโบสถ์นะ2503ครับผมนี่นะครับวัดบางนาในนะพี่นะนี่2503นะซ่อมโบสถ์ครับผมนี่หมายเลข18ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่19นะครับเหรียญเจ้าสัวรายการที่19ครับผม
ครับรายการที่19ผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อขันนี่วัดนกกระจาบนะพี่นะนี่รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบครับผมนะครับ300 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่21เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิ่นกฐินครับผมนี่รายการที่21เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิ่นกฐินครับผมนะครับรายการที่21ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นหลวงพ่อปานรายการที่22องค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะพี่นะนี่มีอุดผงนะพี่นะนี่มีอุดผงเห็นอยู่อันนี้รายการที่22นะครับผมเนี่ยนี่เขาเลี่ยมไว้ใช้นะพี่นะเนี่ยเดี๋ยวผมเหมือนเห็นเขาลองโฟมไว้นะเนี่ยนี่เขาไม่ได้เลี่ยมแบบว่าให้ติดกับกรอบนะเนี่ยเขามีการลองโฟมไว้นะองค์นี้นะครับผมนี่รายการที่22ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่23เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนี่หลวงปู่ทวดรายการที่23ครับผมรายการนี้300 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่24นะครับนี่รายการที่24ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่25องค์นี้เป็นพระลีลาหลวงพ่อทองสุกนะพี่นะนี่หลวงพ่อทองสุกนะครับผมนี่ด้านหลังรายการที่25ครับผมครับ300 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่26ครับผมองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะพร้อมเลี่ยมเงินพร้อมเลี่ยมเงินมาหนาๆเลยนะครับเขาเรียกอะไรนะยกซุ้มหัวสิงใช่นี่นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่นะครับได้ไปนี่ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะพี่นะไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่แล้วนะครับผมเนี่ยเจ้าของเดิมเลี่ยมเงินมาพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่สำหรับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะพี่นะพิมพ์นิยมครับผมนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะเนี่ยแล้ว
เงินนั้นหนาเลยนะพี่นะเนี่ยเป็นแบบว่าน่าจะเป็นเงินขึ้นมือนะพี่นะเนี่ยยกซุ้มหัวสิงหรือเปล่าเนี่ยแค่จะพะแค่เฉพาะเลี่ยมนี่ก็ต้องอาจจะต้องมีพันกว่านะพี่นะสำหรับรายการนี้แล้วดูนี่ดูห่วงนะครับหนาเลยนะพี่นะนี่ครับของเดิมเลี่ยมมาใช้งานนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับผมนี่ครับนี่สำหรับรายการนี้นะผมขอสัก1,500 บาทนะพี่นะขอ1,500 บาทรายการที่26ครับผมนี่แค่เฉพาะค่าเลี่ยมนี่ก็น่าจะต้องมีผมว่าน่าจะต้องมี 2,000อ่ะเอาไปเลี่ยมใหม่นะพี่นะเพราะว่าหนามากเลี่ยมเงินองค์นี้นี่หนามากเลย26ขอ1,500 บาทนะพี่นะนี่ขอ1,500 บาทครับผมถูกใจยังไงโทรมาสอบถามกันได้ครับผมต่อไปเป็นรายการที่27นี่อันนี้ไม่ใช่ทองนะพี่นะเป็นกรอบเงินแต่เจ้าของเขาไปชุบทองนะครับผมนี่ไม่ใช่กรอบทองนะครับผมนี่เป็นกรอบเงินแต่เขาเอาไปชุบทองนะแล้วก็ดูกรอบนี้หนาตึบเลยนะพี่นะนี่กรอบหนาๆนะไม่ใช่แบบว่าเขาเลี่ยมแบบเล่นๆนะครับผมนี่เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นสะบ้าย้อยนะพี่นะไม่ใช่รุ่นเบตงขออภัยนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงครับผมนี่ครับไม่ใช่งานเลี่ยมเล่นๆนะพี่นะนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูกรอบนะพี่นะเดี๋ยวให้ดูพักก่อนนี่แต่โค้ดเขาจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเห็นอยู่นะครับผมเนี่ยแต่เขาเลี่ยมปิดไว้ตรงนี้นะมันตรงกลางพอดีเลยจะมีอยู่นะพี่นะเนี่ยเห็นรอยตอกอยู่นะเนี่ยแล้วก็ดูเขาเลี่ยมนะอันนี้เรามาดูกรอบกันสักนิดหน่อยนะพี่นะนี่ครับเป็นกรอบเงินแต่เขาไปชุบทองนะเจ้าของเดิมนี่ไม่ใช่แบบว่าบางๆนะพี่นะนี่แล้วกรอบเงินก็ต้องมีพันกว่าแล้วเราไปชุบทองอีกเนี่ยอย่างก็กรอบทองเลยนะพี่นะเนี่ยแต่ดูพับหลังสวยๆเลยนะเนี่ยดูครับนี่นี่ครับเป็นรายการที่27นะพี่นะเดี๋ยวเราดูพักกันต่อนะพี่นะไม่ได้ขายกรอบนะพี่นะให้โชว์กรอบเฉยๆเพราะว่านานๆจะเจอแบบว่าได้สวยๆแบบนี้มานะพี่นะเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงครับผมนี่ครับผมดูห่วงหนาๆเลยนะนี่กรอบเงินแต่เขาไปชุบทองเฉยๆนะพี่นะนี่ครับเขาไปชุบทองนะเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะผมขอสัก1,600 บาทนะพี่นะรายการนี้สัก1,600 บาทได้ไปนี่ก็แขวนโชว์ได้เลยนะพี่นะองค์นี้นี่สวยเลยนะครับผมเนี่ยสวยเลยรายการที่27นะ1,600 บาทรายการที่27นี่1,600 บาทนะพี่นะ1,600 บาทต่อไปเป็นรายการที่28องค์นี้เป็นปู่ทวดอะไรนะวัดปราสาทใช่ไหมวัดปราสาทปุญญวาสรายการที่28
ครับองค์นี้รายการที่28นะพี่นะผมขอสัก400 บาทครับผม400 บาทนะพี่นะรายการที่28นะครับ400 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นรายการที่29องค์นี้เป็นเหรียญยกซุ้มหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่ลาภผลภูนทวีมั่งมีเงินทองนะพี่นะนี่เหรียญนี้เหรียญสวยเลยนะครับผมเนี่ยปี2516นะสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะนี่รายการที่29ครับผมนานๆเจอทีนะพี่นะเนี่ยเหรียญแบบนี้นานๆจะเจอทีนะครับผมนี่ครับดูยกซุ้มสวยๆเลยนะพี่นะนี่ครับนี่รายการที่29นะพี่นะผมขอสัก350 บาท350 บาทรายการที่29นี่ครับผม350 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30อันนี้เป็นเขี้ยวแกะเสือนะพี่นะนี่เป็นเขี้ยวนะพี่นะเนี่ยได้มาแบบนี้เลยฉ่ำๆเลยครับผมเนี่ยได้มาฉ่ำๆเลยนะพี่นะนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะพี่นะสูงประมาณ3 เซนครึ่งนะพี่นะนี่3 เซนครึ่งนะความกว้างเขาประมาณ1 เซนครับผมนี่สำหรับชิ้นนี้ก็ผมขอแบ่งปันอยู่ที่600 บาทนะพี่นะ600 บาทรายการที่30แบ่งปันแบบเบาๆนะพี่นะ600 บาทเกิดพี่ท่านใดสนใจครับผมรายการที่30นะครับ600 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ